เบิ่งแล้วก็เป็นตาญาติคือบ้านเฮาบ่มีได้แนวนี้นะเดี๋ยวเอาให้เบิ่งรอบตัวอีกเด้อเอาให้เบิ่งรอบตัวแล้วว่าสิปิดกล้องเลยใครเบิ่งกดไลค์ให้แน่ติใครเบิ่งอยู่กดนึงให้แน่เดี๋ยวสิปิดกล้องแล้วอยากเห็นนมบ่เห็นว่านุ่มมันมีสีนุ่มมันมีสีนุ่มเลยมื้อนี้มาเฮ็ดงานเนาะมาเฮ็ดงานก็เลยมาเห็นนี้ก็เลยถ่ายสดๆให้เพื่อนๆเบิ่งให้เบิ่งด้านหลังเอาให้เบิ่งด้านหลังเบิ่งคือคนเนาะเบิ่งด้านหลังคือคนเดี๋ยวเอาให้เบิ่งด้านหน้าเป็นมีหญิงเลยมีนุ่มเลยนี่เห็นบ่ปึ๊บครึ่งคนครึ่งฝาเนาะนี่ใครเคยเห็นนะป่าครึ่งคนครึ่งป่า